สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารเกาหลีมาฝากกันอีกครั้งค่ะนั่นก็คือเมนูเส้นอุด้งผัดกิมจินะคะสำหรับเมนูนี้นะคะอาจจะเคยไปทานแบบตามร้านไก่ทอดที่ดังๆใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเข้าครัวมาลองทำเมนูนี้กันดูเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาดูวัตถุดิบของเมนูเส้นอุด้งผัดกิมจิกันค่ะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะเส้นอุด้งค่ะเบคอนกิมจิแครอทหอมใหญ่สไลด์สาหร่ายต้นหอมค่ะซอสโคชูจังซอสมะเขือเทศน้ำมันงาน้ำตาลทรายซอสถั่วเหลืองเกาหลีน้ำส้มสายชูหมักจากข้าวกล้องและน้ำเปล่าค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูอุด้งผัดกิมจิกันเลยนะคะอันนี้นายก็เริ่มจากการตั้งกระทะนะคะใส่ลงน้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะแล้วก็เราก็ใส่ตัวหอมใหญ่ค่ะลงไปผัดตามด้วยเบคอนค่ะอันนี้ใส่มากน้อยได้ตามชอบเลยนะคะผัดให้หอมกับเบคอนสุกค่ะนี่ถ้าหากใครชอบแบบกลิ่นกระเทียมหอมๆเนี่ยก็สามารถใส่ลงไปได้แต่ว่าจะใส่แค่นี้ก็ได้นะคะใส่กระเทียมสับเพิ่มได้โอเคเมื่อเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ตัวแครอทลงไปค่ะสำหรับพวกเนื้อสัตว์นะคะจะใช้เป็นหมูแทนก็ได้หรือว่าจะเป็นซีฟู้ดก็ได้ค่ะอันนี้ตามสะดวกเลยนะคะเปลี่ยนได้ทำด้วยกิมจิค่ะพอใส่กิมจิเสร็จเดี๋ยวเราจะใส่พวกเครื่องปรุงต่างๆนะคะเอาไปหน่อยก็จะมีซอสโคชูจังนี่มันจะออกเผ็ดๆนิดนึงนะคะถ้าหากใครไม่ชอบเผ็ดใช่ป่ะก็ใส่น้อยหน่อยได้ค่ะซอสมะเขือเทศค่ะอันนี้เป็นซอสถั่วเหลืองเกาหลีนะคะหรือว่าถ้าหากไม่มีอีกใช้เป็นตัวโชยุก็ได้ค่ะใช้แทนกันได้ใส่น้ำเปล่าลงไปหน่อยน้ำส้มสายชูหมักข้าวกล้องค่ะถ้าหากไม่มีจะใช้เป็นมิลลิหรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะก็น้ำตาลทรายค่ะให้ชิมรสชาติด้วยซอสโคชูจังเนี่ยค่อนข้างที่จะออกแบบเค็มๆอยู่แล้วนะทีนี้เราก็ใส่ตัวเส้นอุด้งลงไปเลยถ้าหากใครอยากใส่ตัวไข่กุ้งเพิ่มก็ได้นะคะมันจะแบบมีรสชาติเขาเรียกว่าอะไรแบบกรุบๆมันๆยิ่งขึ้นเพิ่มรสสัมผัสให้อร่อยยิ่งขึ้นค่ะเงินไม่ได้ซื้อมาแต่แค่นี้ก็โอเคแล้วนี่นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแล้วก็ใส่ตัวต้นหอมค่ะท้ายสุดน้ำมันงานิดแค่นี้แหละเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะตอนนี้ก็จัดใส่จานแล้วนะคะทีนี้เราก็มาโรยด้วยสาหร่ายค่ะอันนี้เป็นสาหร่ายแบบกรอบๆนะคะหั่นฝอยแค่นั้นเองเพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มสีเขียวๆให้ด้วยแล้วก็โรยด้วยงาขาวหน่อยก็ได้นะคะจะได้หอมๆงาขาวคั่วหรือว่าไม่โรยก็ได้ตามชอบเลยค่ะแค่นี้
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูอุด้งผัดกิมจิของเรานะคะถ้าหากใครอยากลองทำเมนูนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ foodtravel.tv จะมีขั้นตอนวิธีการทำบอกแบบละเอียดเลยนะคะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ